Swedish Marines และ US Marines จาก Marine Rotational Force Europe 18.1 อยู่ในการฝึกที่สวีเดนสำหรับการยกพลขึ้นบกและการโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบก Exercise Archipelago Endeavour เป็นการฝึกซ้อมสองฝ่าย Bilateral Exercise กับหน่วยต่างๆจากกำลังรบหมุนเวียนยุโรปนาวิกโยธินสหรัฐ United States Marine Corps Marine Rotational Force Europe และนาวิกโยธินสวีเดนจากกรมนาวิกโยธินที่ 1 Swedish Coastal Ranger 1st Marine Regiment ในเกาะคอร์เซอร์ประเทศสวีเดน30 สิงหาคม 2018 การฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการออกแบบเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและการทำงานร่วมกันระหว่าง2พันธมิตรโดยมุ่งเน้นไปที่ปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกและเทคนิคการโจมตี Exercise Archipelago Endeavour เป็นการฝึกซ้อมทวิภาคีในสวีเดนเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันและเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคบอลติกนี่เป็นครั้งแรกที่นาวิกโยธินสหรัฐและสวีเดนได้ฝึกเป็นหน่วยบูรณาการบนเรือจู่โจมเร็ว Combat Boat 90 CB-90 ของสวีเดนเพื่อทำการโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกระดับกองร้อยที่กลุ่มเกาะสต็อกโฮล์มรอบนอกสวีเดนสหรัฐสิ่งที่บอกเป็นในจากการฝึกซ้อมสู่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในนอร์เวย์ Story by JFC Naples Public Affairs Office กรุงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดน Swedish and US Marines กำลังแสดงตัวอย่างการฝึกกลุ่มนอร์ดิกสเกลขนาดเล็กที่จะมาในประเทศเพื่อนบ้านนอร์เวย์ในสเกลที่ใหญ่กว่ามากเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม Exercise Archipelago Endeavour ฝึกฝนลับคมทักษะของนาวิกโยธิน170 นายจากกองพันนาวิกโยธินที่ 2 ของสวีเดนและ75 นายของนาวิกโยธินสหรัฐกำลังรบหมุนเวียนยุโรปในกลุ่มเกาะของมหานครสต็อกโฮล์มตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมถึง 8 กันยายนทั้งสวีเดนและสหรัฐอเมริกาต่างมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อม Trident Juncture แพร่ง30ในนอร์เวย์ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึง 7 พฤศจิกายนการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของเนโตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยมีทหารมากกว่า 40,000 นายจากประเทศสมาชิกเนโตทั้งหมด 29 ประเทศรวมถึงประเทศหุ้นส่วนอย่างสวีเดนและฟินแลนด์การได้เห็นนาวิกโยธินสวีเดนและสหรัฐของเราที่นี่น่าตื่นเต้นมากและเน้นย้ำถึงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันและความร่วมมือที่เราจะได้เห็นในขอบเขตที่กว้างมากขึ้นในเดือนตุลาคม Admiral พลเรือเอกเจมส์ ฟอลโก United States Navy Allied Joint Force Command Naples Commander ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกำลังรบร่วมพันธมิตรเนเปิลส์กล่าวชาวสวีเดนยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพต้อนรับหุ้นส่วนชาวอเมริกันส่วนที่ดีที่สุดของการฝึกอบรมคือการฝึกฝนร่วมกับชาติอื่น Swedish Marine Gunnery Sergeant พันจ่าตรีอเล็กซานเดอร์เอสตรอมกล่าวโดยเฉพาะนาวิกโยธินอเมริกันฉันเคยร่วมงานกับพวกเขามาก่อนและสนุกกับการทำเช่นนั้นมากสำหรับ US Marines Archipelago Endeavour เปิดโอกาสให้ชาวสวีเดนได้ใช้เรือจู่โจมเร็ว CB-90 และ Carl Gustaf Recoilless Rifle ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังในสภาพแวดล้อมปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกที่ท้าทายปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังอาวุธต่อสู้รถถังที่มีความมุ่งหมายทางยุทธวิธี2ประการคือภารกิจหลักใช้การยิงต่อสู้รถถังส่วนภารกิจรองใช้ยิงสังหารบุคคลและทำลายสิ่งกำบังจัดเป็นอาวุธวิถีราบลำกล้องเรียบทำการเล็งด้วยวิธีการเล็งตรง Carl Gustaf เป็นอาวุธน้ำหนักเบาราคาประหยัดซึ่งใช้กระสุนหลากหลายประเภททำให้มีความยืดหยุ่นสูงและเหมาะสมกับบทบาทที่หลากหลาย Carl Gustaf ขนาดลำกล้องปืน 84 มิลลิเมตรปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังแบบประทับบ่ายิงที่พัฒนาโดยสวีเดนได้รับการพัฒนาครั้งแรกโดยฝ่ายบริหารยุทโธปกรณ์ของกองทัพสวีเดนในช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 1940 โดยเป็นปืนสนับสนุนทหารราบแบบประทับบ่ายิงสำหรับพลปืนตั้งแต่2 คนขึ้นไปที่ปฏิบัติงานเดียวกันหรือแยกกันเพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการต่อต้านเกราะหลายบทบาทในระยะใกล้ต่อต้านกำลังพลการส่องสว่างในสนามรบปล่อยม่านควันเพื่อปกปิดการเคลื่อนไหวหรือตำแหน่งของหน่วยทหารและการยิงสร้างร่องรอยซึ่งประสบความสำเร็จในการส่งออกไปทั่วโลกและยังคงเป็นอาวุธสนับสนุนอเนกประสงค์ยอดนิยมที่มีการใช้งานอยู่โดยหลายประเทศเราสามารถเรียนรู้ได้มากมายจากสิ่งที่นาวิกโยธินสวีเดนทำและเราสามารถสอนพวกเขาในสิ่งที่เราทำ US Marine First Lieutenant Dan Burton กล่าว
สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับชาวสวีเดนคือความเป็นมืออาชีพของพวกเขากระตือรือร้นมากกับการฝึกซ้อมที่ทำที่นี่และพวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆกองทัพทั้งสองต่างคาดหวังถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าใน Trident Juncture ซึ่งในวันนั้นท้องฟ้าจะมืดลงหนาวขึ้นและชื้นมากขึ้นพร้อมด้วยกำลังทหารจำนวนมากและสถานที่ที่ซับซ้อนมากขึ้นนาวิกโยธินอยู่บนชายฝั่งของสวีเดนเตรียมการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของเนโตขณะที่รัสเซียกำลังบ่นพึมพำ Story by Sean Snow นาวิกโยธินสหรัฐประมาณ75นายกำลังฝึกร่วมกับทหารสวีเดนเพื่อปฏิบัติการจู่โจมและปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกในภูมิประเทศชายฝั่งทะเลที่ซับซ้อนของสวีเดนซึ่งประกอบด้วยเกาะเล็กๆหลายพันเกาะที่รู้จักกันในชื่อกลุ่มเกาะสต็อกโฮล์มArchipelago การฝึกซ้อมดังกล่าวมีชื่อว่า Archipelago Endeavour ซึ่งถือเป็นการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเนโตในรอบกว่าทศวรรษรู้จักกันในชื่อ Trident Juncture ซึ่งมีกำหนดจะเริ่มในปลายฤดูใบไม้ร่วงนี้การซ้อมรบที่นอร์เวย์เป็นเจ้าภาพนี้คาดว่าจะประกอบด้วยกำลังเนโตเกือบ 40,000 นายและเรือรบหลาย10 ลำแต่มุมมองจากมอสโกมองว่าการซ้อมรบของเนโตในเชิงรุกและเชิงรับขนาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคสแกนดิเนเวียนั้นจะเป็นหัวหอกที่มีศักยภาพในการทำสงครามกับรัสเซียกำลังทหารและสิ่งอุปกรณ์ของสมาชิกพันธมิตรและประเทศหุ้นส่วนแต่ละประเทศจะถูกใช้งานทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศเพื่อพัฒนาทักษะการป้องกันและการปฏิบัติการเชิงรุกที่สำคัญในลัติจูดตอนเหนือในกรณีที่เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงสูงกับศัตรูที่เทียบเคียงได้มาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวในการบรรยายสรุปเมื่อวันที่30 สิงหาคมการสาธิตศักยภาพทางการทหารครั้งนี้จะเกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงพรมแดนรัสเซียและมีลักษณะต่อต้านรัสเซียอย่างชัดเจนเธอกล่าวความตึงเครียดในภูมิภาคนี้รุนแรงขึ้นและภายหลังการตัดสินใจของนอร์เวย์ในช่วงฤดูร้อนนี้จะเพิ่มการฝึกหมุนเวียนของนาวิกโยธินสหรัฐเป็น2 เท่ามีอยู่ถึง700 นายมอสโกเตือนถึงผลที่ตามมาและถึงกับอธิบายว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นเสมือนการโจมตีแม้ว่าสวีเดนจะเป็นประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดและไม่ได้เป็นสมาชิกเนโตประเทศจะเข้าร่วมในการฝึกซ้อม Trident Juncture ที่กำลังจะมีขึ้น Archipelago Endeavour ช่วยให้สหรัฐและสวีเดนได้ฝึกฝนทักษะต่างๆก่อนวิวัฒนาการฝึกขนาดใหญ่ของเนโตที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคมฟินแลนด์และสวีเดนต่างลงนามในจดหมายโดยสหรัฐให้คำมั่นที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงเช่นการเพิ่มการฝึกซ้อมและการฝึกอบรมการผลักดันให้เกิดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการมากขึ้นกับสหรัฐเกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาต่อการรุกรานยูเครนของรัสเซียในปี 2014 ปัจจุบันมีนาวิกโยธินสหรัฐประมาณ75 นายและนาวิกโยธินสวีเดน170 นายกำลังดำเนินการฝึกอยู่ในกลุ่มเกาะสต็อกโฮล์มโดยปฏิบัติการจู่โจมและปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกโดยใช้เรือจู่โจมเร็ว CB-90 Assault Craft ของสวีเดนตามคำกล่าวของโฆษกกองทัพนาวิกโยธินเมเจอร์พันตรีเอเดรียนแรงคินแกลเวย์การฝึกซ้อมดังกล่าวยังช่วยให้นาวิกโยธินได้ลงมือทำการยิงคอร์กุสตาฟริคอลเลสไรเฟิลของสวีเดนกองทัพวางแผนที่จะจัดเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารราบในปีที่กำลังจะมาถึงกับกุสตาฟในขณะที่จะยุติการใช้เครื่องยิงจรวดอาวุธโจมตีอเนกประสงค์ประทับบ่ายยิง MK-153 Shoulder Launch Multipurpose Assault Weapon หรือที่รู้จักในชื่อ Smoothbore Shoulder Fire Rocket Launcher กิจกรรมการฝึกอบรม3 สัปดาห์ที่กำหนดจัดขึ้นจนถึงวันที่ 8 กันยายน Archipelago Endeavour ยืนหยัดเป็นตัวอย่างสำคัญของหุ้นส่วนที่ทำงานร่วมกันและการเติบโตของความสัมพันธ์ด้านกลาโหมที่มีประโยชน์ร่วมกันระหว่างสหรัฐและสวีเดนพันตรีแรงคินแกลเวย์กล่าวในแถลงการทางอีเมลถึง Marine Corps Times การสู้รบเหล่านี้ช่วยปรับปรุงความสามารถของกองทัพสหรัฐในการสนับสนุนพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราและตอบสนองอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่เกิดภัยคุกคามหรือวิกฤต Joint Force Command Naples กองบัญชาการกำลังรบร่วม Naples เป็นหน่วยบัญชาการทหารของเนโตซึ่งมีฐานอยู่ที่ลาโกปาเตรียทะเลสาบชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในกัมปาเนียในมหานครเนเปิลส์ประเทศอิตาลีเปิดใช้งานเมื่อวันที่15 มีนาคม 2004 หลังจากการออกแบบหน่วยบัญชาการใหม่ก่อนหน้าอย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือกองกำลังพันธมิตรยุโรปตอนใต้ Allied Forces Southern Europe ซึ่งก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปี 1951
ในแง่โครงสร้างการบัญชาการทหารของ NATO Allied Forces Southern Europe ถือเป็นหน่วยบัญชาการรองหลักผู้บังคับการของ JFC Naples รายงานต่อผู้บัญชาการสูงสุดฝ่ายสัมพันธมิตรยุโรปที่หน่วยบัญชาการสูงสุดฝ่ายสัมพันธมิตรยุโรป Supreme Headquarters Allied Powers Europe เขตกาสโตประเทศเบลเยียมในปี 2008 ผู้บัญชาการกองบัญชาการกองกำลังร่วมพันธมิตรเนเปิลส์มีหน้าที่รับผิดชอบในปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบทั่วพื้นที่รับผิดชอบของ NATO Allied Land Command กองบัญชาการดินแดนพันธมิตรและที่อื่นๆเพื่อยับยั้งการรุกรานและมีส่วนช่วยในการป้องกันดินแดนและกองกำลังของ NATO อย่างมีประสิทธิผลคุ้มครองเสรีภาพแห่งท้องทะเลและสายใยเศรษฐกิจและเพื่อรักษาหรือฟื้นฟูความมั่นคงของประเทศ NATO Defense Media Activity Europe Africa งานสื่อสารกลาโหมยุโรปแอฟริกา Video by Senior Airman David Charles JFC Naples Public Affairs กิจการสาธารณะกองบัญชาการกำลังรบร่วม Naples Video by Master Sergeant Dennis Tapp จากกองทัพอากาศเยอรมัน German Air Force เรียบเรียงและแปลโดย Bernard Hunter Kommer du bara spela B-styrkan?